우리 다 같이 동영상으로 예배드리는 분들과 함께 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะยืนยันความเชื่อในมัทธิวบทที่16ร่วมกันว่า 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 และ 바랍니다. เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님이 우리 각자에게 십자가를 พระเจ้า 주셨습니다. ทรงมอบไม้กางเขนให้กับเราส่วนตัว 예, 십자가를 주신 것이 복입니다. การที่พระเจ้าทรงมอบไม้กางเขนให้คือพระพรนะครับ 저와 여러분들이요 세상 사람들이 하지 않는 예수를 그리스도라고 고백을 했습니다. ทุกท่านครับเราทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำก็คือการสารภาพว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ 그 고백은 지난주에 말씀드린 것처럼 누가 나의 주냐 이겁니다. และเหมือนกับที่พูดไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าใครคือนายของเรา 로마 황제가 주냐 ว่าจักรพรรดิโรมคือนาย 목수의 아들로 오신 예수가 그리스도여 주냐 이겁니다. หรือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นลูกของช่างไม้ทรงเป็นพระคริสต์ 그 고백 속에는요 그 선택이 같이 있어야 ใน 됩니다. คำสารภาพนี้ต้องมีการเลือกอยู่ในนั้นครับ 그 선택을 한 자에게 하나님이 뭐라고 말씀하시느냐? และผู้ที่เลือกในสิ่งนี้พระเจ้าทรงเรียกพวกเขาว่าอะไร 이제 자기를 부인하고 십자가를 지고 따르라는 겁니다. ให้ปฏิเสธตนเองและถือไม้กางเขนของเราตามพระองค์ไป 그것이요 십자가의 사랑입니다. แล้วนั่นคือความรักของไม้กางเขนครับ 그것이 하나님이 나를 사랑하는 แล้ว 증거입니다. นั่นคือหลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงรักเรา 우리가 그 십자가를 통해서 하나님의 자녀가 된 겁니다. โดยผ่านไม้กางเขนนั้นเราได้กลายเป็นลูกของพระเจ้า 그래서 그리스도가 우리의 모델이 된 เพราะ 겁니다. ฉะนั้นพระคริสต์เลยกลายเป็นแบบอย่างของเราครับ 그래서 저와 여러분들은요 เพราะฉะนั้นทุกท่าน 십자가가 겉으로 보이기에는 힘들고 어려운 것 같지만 ภายนอกเมื่อเรามองดูไม้กางเขนเราอาจจะดูเหมือนว่ามันเป็นสิ่งที่ยากลำบาก 그리고 분명히 힘들고 어려운 것이 และ 사실이지만 ความเป็นจริงคือมันยากลำบากครับใช่ แต่ว่า 그 십자가 뒤에는 부활이 있고 승천이 있고 재림이 있다는 겁니다. ภายหลังไม้กางเขนนั้นมีการเป็นขึ้นมาจากความตายมีการเสด็จสู่สวรรค์และการเสด็จกลับมาครั้งที่สองซ่อนอยู่ 그래서 오늘 우리가 내 마음으로 사랑하는 자의 그 제목의 말씀을 가지고 오늘 이 말씀을 확인해 보도록 เพราะฉะนั้น 하겠습니다. เราจะยืนยันความจริงในเรื่องนี้โดยผ่านคำเทศนาในหัวข้อผู้ที่ใจฉันรัก 그래서 서론적으로 세 가지만 간단히 ใน 말씀드리면은요. บทนำนะครับเราจะพูดง่ายๆถึง3สิ่ง 저와 여러분들이 기도할 수 있다면입니다. ในข้อที่1ครับหากเราสามารถอธิษฐานได้ 여러분 기도는 하나님과의 소통입니다. ทุกท่านครับการอธิษฐานคือการสื่อสารระหว่างเรากับพระเจ้า 이 땅의 문제는요 소통이 안 되는 것이 문제예요. ปัญหาในโลกใบนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง 사람과의 소통 속에서 문제가 생기고 มีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างการสื่อสารระหว่างมนุษย์ 세상과의 소통 속에서 문제가 มี 생기고 ปัญหาเกิดขึ้นระหว่างการสื่อสารระหว่างตัวเรากับโลก 때로는 우리 자신과의 소통 속에서 문제가 생겨요. หรือในบางครั้งมีปัญหาเพราะเราสื่อสารกับตัวเราเองไม่รู้เรื่องครับ 그 소통이 안 되는 이유가 แล้ว 뭡니까? เหตุผลที่สื่อสารกันไม่ได้เพราะอะไร 우리한테 주어진 그 문제를 초월하지 못하는 거예요. เพราะเราไม่สามารถที่จะก้าวข้ามปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเราได้ครับ 양보하지 못하는 เรา 거예요. ไม่สามารถยอมแบ่งปันให้คนอื่นได้ 내려놓지 못하는 เรา 거예요. ไม่สามารถปล่อยวางได้ 그래서 여러분 소통이 안 된다는 얘기는 ทุกท่านครับมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าการที่เราสื่อสารไม่ได้นี้ 믿는 우리에게는 그 순간 기도를 놓친 겁니다. สำหรับเราที่เป็นผู้เชื่อการที่เราสื่อสารไม่ได้นั่นหมายความว่าเราสูญเสียการอธิษฐานไป 또 소통이 안 될 때예요. ในตอนที่เราสื่อสารกับคนอื่นไม่ได้ครับ 소통이 안 되는 그것을 가지고 생각하지 말고 우리가 빨리 기도 속으로 들어가는 อย่า 겁니다. ไปคิดครับว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้การสื่อสารนี้เกิดขึ้นให้ดีขึ้น ให้เราหันกลับมาสู่การอธิษฐานครับ 그래서 우리가 기도를 한다, 소통이 된다. 그것은 관계 속에서부터 시작이 되는 การ 겁니다. ที่เราอธิษฐานได้การที่เรามีการสื่อสารนั่นหมายความว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ 여러분 이 땅에서도요 모든 것이 관계로 이루어져 ทุ 있습니다. กท่านครับในโลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงด้วยความสัมพันธ์ครับ 혈연 관계, 지연 관계, 학연 관계. ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์สายเลือดความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับคนรอบข้าง 근데 중요합니다. แต่สิ่งเหล่านี้สำคัญครับ 근데 그것보다 더 중요한 것이요. แต่สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้น 그 관계 안에 영적 관계가 있어야 되고 언약 관계가 있어야 ใน 됩니다. ความสัมพันธ์นั้นต้องมีความสัมพันธ์ฝ่ายวิญญาณและมีความสัมพันธ์ของพันธสัญญาอยู่ 모든 관계가 영적으로 언약으로 연결이 됐을 때 그것이요 최고의 힘이 되고 최고의 답이 되고 최고의 길이 되는 ใน 겁니다. ตอนที่ทุกความสัมพันธ์นี้ถูกเชื่อมหรือมองเห็นได้ด้วยความสัมพันธ์
ฝ่ายวิญญาณ เราถึงจะสามารถที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นกลายเป็นคำตอบเป็นทางและเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง 그래서 우리는 그냥 기도하는 것이 아니라 เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อธิษฐานเฉยๆครับ 관계 속에서 기도하는 เรา 겁니다. อธิษฐานโดยที่อยู่ในความสัมพันธ์ 어떤 관계냐? เป็นความสัมพันธ์แบบไหนครับ 그리스도 이름으로 인해서 맺어진 관계입니다. เป็นความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงด้วยพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ 그리스도 이름이 뭐냐? พระนามของพระเยซูคริสต์นั้นคืออะไร 당연히 그리스도는 예수고 예수는 그리스도죠. แน่นอนครับว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์และพระคริสต์ทรงเป็นพระเยซู 그 이름 안에 뜻이 다 있습니다. แล้วในนามนั้นมีความหมายซ่อนอยู่ครับ 우리의 또 다른 이름은요 직분이기도 합니다. อีกชื่อหนึ่งของเราอาจจะเป็นตำแหน่งครับ 예수가 이름이요 그리스도의 그 직분 또한 예수의 이름입니다. พระเยซูมีตำแหน่งเป็นพระคริสต์และพระคริสต์ทรงมีตำแหน่งเป็นพระเยซู 우리가 갖고 있는 각자의 직분이요 그것이 내 이름과 같은 또 하나의 이름입니다. ตำแหน่งที่เรามีอยู่นั่นเป็นอีกชื่อหนึ่งที่เราถือครองอยู่ครับ 학교 선생님은요 그 선생이라는 그 직분이 이름입니다. ครูที่สอนในโรงเรียนตำแหน่งครูนั้นก็คืออีกชื่อหนึ่งของเขา 우리 병원에서 환자들을 돌보는 의사 선생님들은요 그 의사가 또 다른 이름입니다. หรือคุณหมอที่รักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาล คุณหมอก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของเขาเช่นกัน 그래서요 우리가 우리에게 각자가 있는 이름 거기에다가 우리가 하고 있는 그 직분의 그 이름값만 해도요 우리는 충분히 다른 사람이랑 소통할 수 있습니다. เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้เป็นดั่งชื่อของเรารักษาชื่อของเราและทำตามชื่อของเราจริงๆ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่นจะเกิดขึ้นแน่นอนครับ 그래서 저와 여러분들이 그리스도의 이름으로 기도한다는 것은요 เพราะฉะนั้นการที่เราอธิษฐานโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ 하나님이 그 기도를 받아줄 수밖에 없는 분명한 이유요 확실한 이유요 유일한 이유입니다. นั่นคือเหตุผลที่แน่นอนชัดเจนและโดยเด็ดขาดที่พระเจ้าจะต้องตอบรับคำอธิษฐานนั้น 그래서 저와 여러분들이요 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 기도할 수 있다는 이 사실이 우리에게 엄청난 힘이요 비밀이 되어야 됩니다. ขอให้หากเราสามารถอธิษฐานได้นี้ ความจริงนี้ขอให้เป็นความล้ำลึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา 그래서 그걸 다른 말로 하면 신앙생활 할 수 ถ้า 있다면입니다. พูดเป็นอีกคำหนึ่งคือ หากเราดำเนินชีวิตในความเชื่อได้ 우리가 신앙이 되는 것은 누군가 우리에게 믿음의 대상이 있다는 겁니다. ความเชื่อหมายความว่ามีเป้าหมายของความเชื่อของเราครับ 우리의 믿음의 대상은요 성삼위일체 하나님이세요. เป้าหมายความเชื่อของเราคือพระเจ้าตรีเอกานุภาพครับ 그 하나님이 우리의 믿음의 대상이 되려면 내가 먼저 그리스도의 것이 돼야 됩니다. แล้วเพื่อที่จะให้พระเจ้าตรีเอกานุภาพทรงเป็นเป้าหมายความเชื่อของเรา เราต้องเป็นของพระคริสต์ก่อน 그렇게 되면 그리스도에 관한 말씀이 내 마음에 영원히 들어서는 겁니다. เมื่อเป็นแบบนี้แล้วพระวจนะคำขององค์พระเยซูคริสต์จะอยู่ในใจของเราจนถึงนิรันดร์ 그러면 어떤 일이 แล้ว 벌어지느냐? มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ 저와 여러분들이요 이 세상을 살면서 미래를 알 수 있는 거예요. เราจะดำเนินชีวิตในโลกใบนี้โดยที่รู้จักถึงอนาคต 여러분 미래는 반드시요 오는 겁니다. ทุกท่านครับอนาคตคือสิ่งที่จะมาหาเราแน่นอน 지금 우리는 말세를 살고 있어요. ตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่ในวาระสุดท้าย 말세를 사는 이때 진짜 언제 우리에게 환난이 어려움이 오느냐? และความยากลำบากจะเกิดขึ้นณตอนไหนที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในวาระสุดท้ายนี้ 그 환난은 하나님이 허락한 환난입니다. ความยากลำบากเหล่านั้นคือความยากลำบากที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น 하나님이 허락한 환난은요 ความทุกข์ยากลำบากที่พระเจ้าอนุญาตนะครับ 믿지 않는 자들에게는 알 수가 없어요. สำหรับผู้ไม่เชื่อเขาไม่สามารถที่จะรู้ได้ 그래서 그 환난은 어떻게 오느냐? 도적같이 오는 겁니다. แต่ความทนทุกข์เหล่านั้นสำหรับพวกเขามาเหมือนอะไรมาเหมือนโจรครับ 정상적인 도둑이면은 올 때 도둑질할 때 미리 얘기 안 하고 오겠죠. ถ้าเป็นโจรที่ปกติก่อนที่เขาจะไปปล้นเขาจะไม่บอกล่วงหน้าถูกไหมครับ 마찬가지로요. เช่นเดียวกัน 이 땅에 환난이 올 때에도 ในตอนที่โลกใบนี้จะเกิดความทุกข์ยากลำบาก 일반 사람들은 알 수가 없습니다. คนทั่วไปไม่สามารถรู้ได้ครับ 신앙생활이 아닌 그저 이 세상 생활을 하는 사람은요 절대 알 수 없는 사실이 미래에 대한 거예요. ความจริงที่ผู้คนที่อยู่ในการดำเนินชีวิต แต่ไม่ได้อยู่ในการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ เขาจะไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าความทนทุกข์ที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นยังไง 근데 그 미래에 대한 사실, 그 환란에 대한 사실을 누구에게 알려주느냐? แต่พระเจ้าจะทรงกล่าวแก่ใครล่วงหน้าครับ 하나님을 믿는 자들, 신앙생활하는 자들에게 알려주는 พระเจ้า 겁니다. จะทรงกล่าวแก่ผู้ที่เชื่อพระเจ้า หรือผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ 어떻게 알려주느냐? และพระองค์ทรงตรัสยังไง
성경에 기록된 징조를 통해서 알려주는 โด 겁니다. ยผ่านหมายสำคัญครับที่พระเจ้าทรงบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ 여러분 창세기 1장 14절에 보면은요. ถ้าเราดูในปฐมกาลบทที่1ข้อที่14นะครับ 광명체라고 해서 해와 달과 별이 나옵니다. ก็จะมีเรื่องของดวงอาทิตย์ดวงดาวและดวงจันทร์ 하나님은 이미 창조 때에요. ในตอนที่พระเจ้าทรงสร้างนะครับ 말세의 징조를 알려주셨어요. พระเจ้าทรงมอบหมายสำคัญของวาระสุดท้ายให้กับเราล่วงหน้าแล้ว 하나님은 창조 때에 이미 구원을 숨겨놓으시고 영혼을 ใน 숨겨놓으셨어요. ตอนที่พระเจ้าทำการทรงสร้างพระเจ้าทรงซ่อนความรอดและนิรันดร์ไว้ 그것은 너무 당연한 겁니다. สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนครับ 전에도 말씀드렸지만 부모님이 아이를 학교에 보낼 때는 졸업을 생각하고 학교를 입학시키는 เห 거예요. มือนกับที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าในตอนที่พ่อแม่ให้เด็กเข้าเรียนเนี่ยเขาคิดถึงตอนที่เขาจบการศึกษาแล้ว 피조물인 우리는 알지 못하지만 창조주는 이미 창조 때에 하나님의 구원, 하나님의 영혼을 이미 그 창조 안에 숨겨놓으신 เรา 겁니다. ที่เป็นสิ่งทรงสร้างอาจจะไม่รู้แต่สำหรับพระเจ้าผู้ทรงสร้างแล้ว ในตอนที่พระเจ้าทรงทำการทรงสร้าง พระองค์ทรงซ่อนความรอดและชีวิตนิรันดร์ไว้ในนั้น 지금도 말씀이지만 실제 말세의 환란이 임할 때 오는 징조가 어떤 징조냐? แล้วหมายสำคัญที่บ่งบอกถึงความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นในวาระสุดท้ายนั้นคืออะไร 어떤 과학자들은 해가 뜨거워지면이라고 얘기를 합니다. นักวิทยาศาสตร์บางท่านก็บอกว่าเมื่อดวงอาทิตย์มันร้อนมากขึ้น 그것도 맞는데요. 진짜 맞는 것은 뭐냐? 해가 어두워질 때가 되면 그건 이제 때가 온 겁니다. มันก็ถูกนะครับแต่หมายสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือดวงอาทิตย์จะมืดลง 달이 핏빛으로 변하면 그게 말세입니다. และดวงจันทร์ถูกเปลี่ยนเป็นสีแดง 그때 환란이 임하는 겁니다. แล้วในตอนนั้นแหละครับที่ความโกลาหลจะเกิดขึ้น 이 땅에 별이 떨어지면 그게 환란의 시작입니다. และเมื่อดวงดาวทั้งหลายตกลงนั่นแหละ 다른 말로 คือ 하면 จุดเริ่มต้นของความโกลาหล 적그리스도의 등장이 되겠죠. ถ้าพูดอีกความหมายหนึ่งคือปรปักษ์พระคริสต์ได้ปรากฏตัวขึ้น 이렇듯 불신자에게는 เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ไม่เชื่อแล้ว 도적같이 오지만 믿는 자에게는 이런 징조를 통해서 알려주신다는 겁니다. สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นเหมือนดังโจรแต่สำหรับผู้เชื่อพระเจ้ากล่าวแก่เราก่อนแล้ว 우리 예를 들면 우리 머톱 장로님이 외부로 출장을 가실 수도 있겠죠. ถ้ายกตัวอย่างครับคุณหมอท็อปอาจจะไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ 보통은 가족끼리 같이 가시지만 혼자 가실 때도 있을 거예요. ส่วนใหญ่อาจจะไปกันทั้งครอบครัว แต่ก็จะมีบางครั้งที่ไปตัวคนเดียว 그리고 때로는 늦게 들어오실 때도 있을 และบาง 겁니다. ครั้งก็อาจจะกลับมาสาย 그러면요 ถ้าเป็นแบบนั้นครับ 반드시 가족들에게는 늦게 오는 소식을 알려줍니다. แล้วถ้ากลับมาสายก็ต้องบอกแก่ครอบครัวก่อนแน่นอนถูกไหมครับ 그러나 그 집을 지키고 있는 경비를 보는 사람이나 아니면 콘도를 지키고 있는 그 경비에게는 그 사실을 안 알려주겠죠. แต่คงไม่บอกความจริงในเรื่องนี้ให้กับรปภที่เฝ้าบ้านหรือคอนโด 그 경비를 보는 사람한테는 도적같이 나타나는 거예요. เพราะฉะนั้นสำหรับรปภแล้วคุณหมอท็อปกลับมาช้าก็เหมือนกับโจร 근데 가족들은 문 앞에서 기다리는 แต่ 겁니다. ว่าครอบครัวจะรอต้อนรับครับ 그게 신자와 안 믿는 자, 신앙생활 하는 사람과 신앙생활 하지 않는 사람과의 차이인 นั่ 겁니다. นคือความแตกต่างของผู้เชื่อและผู้ไม่เชื่อครับ 그래서 반대로요. 신앙생활이 하는 것과 아닌 것의 차이가 뭐냐? เพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่างดำเนินชีวิตในความเชื่อกับดำเนินชีวิตเฉย 내가 신앙생활을 하지 않게 되면 ๆ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อนะครับ 당연히 내가 주인이 되는 แน่นอน 겁니다. เราจะมีตัวเองเป็นเจ้าของครับ 어쩔 수 없이 세상 풍습과 전통과 제도를 따라가는 거예요. แล้วก็จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงวัฒนธรรมกฎเกณฑ์และทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของโลก 자기 수준으로는 절대 미래를 알 수 없기 때문에 두려운 겁니다. และโดยมาตรฐานของตัวเราเองเราไม่สามารถรู้จักอนาคตได้ก็เลยใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัว 그래서 우리가요 세상 이 성경에서 신앙생활하는 사람들의 특징을 보면 เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเอกลักษณ์ของผู้คนที่ดำเนินชีวิตในความเชื่อในพระคัมภีร์ 그들의 특징은요 เอกลักษณ์ของพวกเขาครับ 순종했어요. คือการเชื่อฟัง 순종한 그들에게 하나님은 미래의 징조를 보여주신 และ 거예요. ผู้ที่เชื่อฟังพระเจ้าทรงเปิดเผยหมายสำคัญแห่งอนาคตให้พวกเขาได้รู้ก่อน 그래서 저와 여러분들이 진짜로 신앙생활하게 되면은 เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราทุกคนครับดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อจริง 그 시작은 순종입니다. ๆ จุดเริ่มต้นนั้นคือการเชื่อฟังครับ 그 순종한 증거가 뭘로 나타나느냐? แล้วหลักฐานของการเชื่อฟังนั้นจะปรากฏออกมาเป็นอะไร 변화돼요. จะมีการเปลี่ยนแปลงครับ 성장해요. จะมีการเติบโตครับ 일반 이 세상에서 어른들이 연세를 오래 사신 분들이 하신 말씀이 있어요. มีคำพูดของคนในโลกนะครับที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขามาพูด 사람은 고쳐지지 않는다. ว่าคนไม่สามารถซ่อมได้
제가 저를 봐도 잘 고쳐지지 않더라고요. แค่อาจารย์มองดูตัวเองก็ซ่อมไม่ค่อยได้เหมือนกันครับ 고칠 수 없고 고쳐지지 않는 인간들이 고칠 수 있는 유일한 방법이 뭐냐? ตัวตนที่ชื่อว่ามนุษย์ที่ไม่สามารถซ่อมได้และไม่มีวันซ่อมได้เขาจะถูกซ่อมตอนไหน 하나님 앞에 하나님의 말씀 앞에 순종하는 ใน 겁니다. ตอนที่เชื่อฟังต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้าพระวจนะคำของพระเจ้า 그 순종이 나를 변화시키는 거야. และการเชื่อฟังนั้นจะเปลี่ยนแปลงตัวเราครับ 그 누구도 할 수 없는 나를 성장시키는 거야. คนอื่นไม่สามารถให้เติบโตได้ แต่การเชื่อฟังทำให้เราเติบโต 또 우리가 믿음의 사람들을 볼 때 그 특징이 그렇다는 겁니다. เพราะฉะนั้นนี่คือเอกลักษณ์ของผู้คนที่ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อครับ 네 번째로요. 그래서 내가 누구인지를 아는 것이 가장 중요한 และ 겁니다. ในอย่างที่สามครับสิ่งที่สำคัญที่สุดจึงเป็นการที่เรารู้จักว่าเราเป็นใคร 내가 누구냐? เราเป็นใครครับ 그리스도의 사람이요. เราเป็นคนของพระคริสต์ครับ 하나님의 자녀입니다. และเป็นลูกของพระเจ้าครับ 그리스도의 사람과 하나님의 자녀는 반드시 하나님의 하시는 일을 그리스도의 일을 알 수밖에 없어요. คนของพระคริสต์และลูกของพระเจ้าจะรู้ถึงการงานที่พระเจ้าจะทรงทำและพระคริสต์ทรงทำ 하나님을 통해서 하나님 하늘의 일을 알고 โดยผ่านพระเจ้าเรารู้ถึงการงานของฟ้าสวรรค์ 이 땅에 오신 그리스도를 통해서 땅의 일을 아는 겁니다. โดยผ่านพระเยซูคริสต์เรารู้ถึงการงานที่เกิดขึ้นในแผ่นดินโลก 요한복음 1장 11절에 ในยอห์นบทที่1ข้อที่11 예수님께서 직접 말씀하신 거예요. พระเยซูตรัสด้วยตัวพระองค์เองเลยครับ 자기 땅에 오매 자기 백성들이 영접하지 ว่า 아니하였으나 พระองค์ทรงมาในแผ่นดินของพระองค์แต่ไม่มีใครต้อนรับพระองค์ 이 땅을 창조하신 그 예수님께서 พระเยซูผู้ทรงสร้างโลกใบนี้ 창조하실 때 하나님과 성부 성자 성령이 함께 계셨잖아요. ในตอนที่พระองค์ทรงสร้างนั้นพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ร่วมกัน 그분이 이 땅에 하나님을 떠난 인간을 구원하기 위해서 그리스도 예수로 이 땅에 오신 거예요. พระองค์เสด็จมาบนแผ่นดินนี้เพื่อให้เรานั้นได้รับความรอด 자기 땅에 오신 พ 겁니다. ระองค์ทรงมาในบ้านเมืองของพระองค์ครับ 근데 แต่ว่า 세상의 사람들이 영접하지 아니했어요. คนบนโลกใบนี้กลับไม่ต้อนรับพระองค์ครับ 땅의 주인이 이 땅에 오셨는데 그 주인을 영접하지 않았다? เจ้าของแผ่นดินกลับมาที่แผ่นดินแต่กลับไม่ต้อนรับ 그 신자는 절대 이 땅의 비밀을 알 수가 นั่น 없습니다. เป็นเหตุผลที่ผู้ไม่เชื่อไม่สามารถที่จะรู้ถึงความล้ำลึกของแผ่นดินนี้ได้ 예수님을 나의 구주로 나의 구원자로 받아들인 분만 그분을 통해서 땅을 알 수 있는 แต่ 거예요. กับการผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์และเปิดใจต้อนรับเชื่อเข้ามาเท่านั้นที่จะรู้ถึงความล้ำลึกของแผ่นดินนี้ 땅에는요 하나님이 우리 인간에게 주신 속성이 있다는 사실을 아셔야 돼요. เพราะฉะนั้นขอให้เรารู้ครับว่าในแผ่นดินนี้มีคุณสมบัติของมนุษย์ที่ถูกซ่อนอยู่ในแผ่นดิน 다시 한번 말씀드리지만 그래서 땅에는요 생명이 있고 นั่นเป็นเหตุผลที่แผ่นดินนี้มีชีวิต 정직이 있어요. และมีความเป็นระเบียบ 겸손이 있어요. และมีความถ่อมใจ 그 땅에는 모든 걸 수용할 수 있는 넓은 마음이 있어요. และแผ่นดินนั้นมีใจที่กว้างขวางที่สามารถรองรับทุกสิ่ง 그래서 저와 여러분들은 내가 누군지를 먼저 알아야 그 다음부터 주어지는 것이 뭐냐? 내가 만나는 누구를 만나느냐 그것입니다. เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนครับว่าเราคือใครเราถึงจะรู้ในระดับต่อไปคือคนที่เราพบเจอนั้นคือใคร 저와 여러분들이 누구를 만나느냐? เราเจอกับใครบ้างครับ 왜 만나느냐? แล้วพบเจอไปทำไมครับ 무엇 때문에 만나느냐? เพื่ออะไรครับ 저와 여러분들은요 이 사실을 가진 자기 때문에 สำหรับเราแล้วเราเป็นผู้ที่ถือครองความจริงในเรื่องราวเหล่านี้ 이 엄청난 복음의 비밀을 전하기 위해서 사람들을 만나는 겁니다. เพื่อที่จะเป่าประกาศข่าวประเสริฐอันล้ำลึกและยิ่งใหญ่นี้แก่พวกเขาเราจึงมีการพบเจอครับ 학생은 학교에서 ถ้าเป็นนักเรียนก็ในโรงเรียน 사업하는 사람은 사업체에서 직장 다니는 사람은 직장에서 นักธุรกิจก็ตามธุรกิจของเขา ผู้ที่ทำงานก็ตามที่ทำงานของเขา 학생이 공부 안 하고 이것을 전하려는 것이 아니에요. ไม่ได้หมายความว่าให้นักเรียนไม่เรียนแต่ประกาศแต่ข่าวประเสริฐแบบนี้ไม่ใช่หมายความแบบนั้นนะครับ 학생은 이것을 전하기 위해서 먼저 공부부터 열심히 하는 เพื่อ 겁니다. ที่จะประกาศข่าวประเสริฐก็ต้องตั้งใจเรียน 사업하는 사람은 이걸 전하기 위해서 사업을 열심히 하는 นัก 거예요. ธุรกิจเพื่อที่จะประกาศข่าวประเสริฐก็เลยตั้งใจทำธุรกิจ 그래서 내가 사업장에서 승리하고 내가 학교에서 승리하니까 แล้วเมื่อเรามีชัยชนะในการเรียนและธุรกิจของเรา 이제 그걸 가지고 원래 내 목적을 이루는 겁니다. เราใช้สิ่งนั้นให้เป้าหมายแรกของเรานั้นสำเร็จ 그래서 그들이 나와 같이 복음을 아는 동역자가 되고 보호자가 되고 식주인이 되도록 และให้เขากลายเป็นผู้ที่รู้จักข่าวประเสริฐเหมือนกับเราเป็นผู้ร่วมพันธกิจเป็นผู้ดูแลและเป็นผู้อุปถัมภ์ 그럴 때요 우리의 미래는 보장이 되는 แล้วใน 겁니다. ตอนนั้นเองครับที่อนาคตของเราถึงจะถูกรับรอง 저와 여러분들이 정말 기도할 수 있고 ถ้าเราทุกคนสามารถอธิษฐานได้ 신앙생활 할 수 있고 และอยู่ในการดำเนินชีวิตด้วย 내가 ความเชื่อ 누군지 안다면요 และรู้ว่าเราเป็นใคร 그
그 속에서 우리의 미래는 보여지는 거고 보장되는 겁니다. ในตอนนั้นเราจะมองเห็นถึงอนาคตและอนาคตของเราจะถูกรับรอง 그래서 그것 때문에 과거에부터 살아온 지금까지 살아온 그 길이 지금 살고 있는 길이 전부 하나님 앞에 쓰임 받는 거예요. นั่นเป็นเหตุผลที่การดำเนินชีวิตในอดีตของเรามาจนถึงปัจจุบันนี้ และแม้กระทั่งปัจจุบันที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ ก็ถูกพระเจ้าใช้เหมือนกัน 그것을 오늘 아가서를 통해서 솔로몬 왕을 통해서 확인해 보도록 เรา 하겠습니다. จะยืนยันความจริงในเรื่องนี้โดยผ่านพระธรรมเพลงโซโลมอนนะครับโดยผ่านโซโลมอนในวันนี้ 솔로몬 왕은요, กษัตริย์โซโลมอนครับ 우리가 아가서와 잠언과 전도서를 쓴 저자예요. เขาเป็นผู้เขียนเพลงพระธรรมเพลงโซโลมอนสุภาษิตและปัญญาจารย์ 오늘 읽으신 아가서는 솔로몬이 젊었을 때 쓴 겁니다. เพลงโซโลมอนที่เราอ่านในวันนี้นะครับเป็นเล่มที่โซโลมอนเขียนในตอนที่เขาเป็นวัยรุ่น 열왕기상 1장 21절에 보면은요, ถ้าเราดูในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่1ข้อที่ 21 ครับ 만약에 솔로몬이 왕이 되지 않았으면 ถูกบันทึกไว้แบบนี้ครับว่าถ้าโซโลมอนไม่เป็นกษัตริย์ 솔로몬은 어머니 바세바와 함께 죄인의 길에 들어선 거예요. โซโลมอนจะเข้าไปอยู่ในทางของคนบาปร่วมกับมารดาของเขา 곧 죄인이면 죽어야 되는 겁니다. หรือก็คือถ้าเป็นคนบาปก็คือต้องตายครับ 하나님이 솔로몬을 왕으로 세워주시고 그래서 다윗을 통해서 왕으로 세워주신 그것 때문에 죄인의 길에서 죽음의 길에서 벗어난 거예요. และโดยผ่านการที่พระเจ้าตั้งเขาให้กลายเป็นกษัตริย์ โดยผ่านการที่ดาวิดนั้นให้เขาเป็นกษัตริย์ เขาถึงถูกเปลี่ยนจากทางของคนบาปกลายเป็นกษัตริย์ครับ 그런 솔로몬이기 때문에 และเพราะว่าเป็นโซโลมอนที่เป็นแบบนี้ 하나님 앞에서 겸손할 수밖에 없었죠. ต่อหน้าพระเจ้าโซโลมอนเลยถ่อมตัวครับ 그래서 하나님이 원하는 것이 뭐냐고 그래서 하나님 앞에 일천번제를 드렸고 일천번제를 드린 그 솔로몬에게 하나님이 원하시는 것이 뭐냐 했을 때 가장 적다고 하는 지혜를 구한 겁니다. ในตอนที่เขาเพราะว่าเขาถ่อมตัวครับเขาเลยถวายสตอบูชา1,000 ครั้งในครั้งเดียวเขาก็เลยพระเจ้าเลยถามกับเขาว่าเขาต้องการสิ่งใดเขาเลยตอบกลับไปว่าต้องการสติปัญญาที่เล็กน้อยที่สุด 그 지혜를 얻어서 적은 글이 잠언이에요. แล้วโดยผ่านสติปัญญานั้นสิ่งที่เขาเขียนลงไปนั่นคือพระธรรมสุภาษิตครับ 이 잠언은 중년 때에 기록한 สุ 겁니다. ภาษิตนั้นเขาเขียนในตอนที่เขาเป็นวัยกลางคน 어느 정도로 지혜를 받았느냐? เขาได้รับสติปัญญาขนาดไหน 열왕기상 4장 32절에서 34절에 보면요. ถ้าเราดูในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่4ข้อ32ถึง34นะครับ 잠언을 3,000권을 썼고 เขาเขียนเล่มสุภาษิตถึง 3,000 เล่ม 노래를 갖다 1,005편을 지었답니다. และเขาแต่งเพลง 1,500 เพลงครับ 34절에는 모든 천하의 왕들이 이 솔로몬의 지혜를 들으려고 솔로몬에게로 왔다는 거예요. ในข้อที่ 34 กล่าวไว้ว่าในบรรดากษัตริย์ทั้งหมดเขาต้องการที่จะขอสติปัญญาจากโซโลมอนเขาเลยมาหาโซโลมอนครับ 하나님이 기회를 주지 않으셨다면 죄인이 될 수 있고 죽을 수밖에 없었던 솔로몬이요. โซโลมอนที่ถ้าพระเจ้าไม่ให้โอกาสเขาจะเป็นคนบาปและต้องตาย 하나님으로부터 엄청난 축복을 받은 거예요. เขาได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่โดยผ่านพระเจ้า 그랬던 솔로몬이요. แล้วโซโลมอนที่เป็นแบบนั้น 전도서를 지었는데요. เขาได้เขียนพระธรรมปัญญาจารย์ครับ 이 전도서는 ปัญญาจารย์นี้ 솔로몬이 노년 때 지은 겁니다. เป็นเล่มที่เขาเขียนในตอนที่เขาเป็นวัยชราครับ 하나님으로부터 엄청난 지혜와 เขาได้รับสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่จากพระเจ้า 복을 받았던 솔로몬이요. และได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่ 그 천하의 왕들 중에 왕이 되었을 때부터 서서히 타락하기 시작한 거예요. ในตอนที่เขาเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดากษัตริย์ทั้งหลายเขาเริ่มเสื่อมครับ 열왕기상 6장 38절에 보면요. ถ้าเราดูในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่6ข้อที่ 성전을 지었어요. 38เขาสร้างพระวิหารครับ 하나님이 원하는 성전을 지었는데 7년이 เขา 걸렸습니다. สร้างพระวิหารที่พระเจ้าทรงต้องการใช้เวลา7 ปี 근데 그 다음 절인 7장 1절에는요. แต่ว่าข้อต่อไปครับในบทที่7ข้อ1เขียนไว้แบบนี้ครับ 자기의 왕궁을 지었는데 30년이 걸렸어요. เขาสร้างพระราชวังของตัวเองใช้เวลา30 ปี 성전을 짓는 데는 7년이요. 자기 왕궁을 짓는 데는 30년이 걸린 겁니다. เขาใช้เวลา7 ปีในการสร้างพระวิหาร และใช้เวลา30 ปีในการสร้างพระราชวังของตนเอง 힘이 있고 능력이 생기자 이제 하나님한테 영광 드리기 전에 자기가 교만해진 거죠. พอมีอำนาจมีชื่อเสียงเขากับหญิงยโสต่อหน้าพระเจ้าครับ 그리고 11장 4절에 보니까요. แล้วพอดูในบทที่11ข้อ4ครับ 어떤 일이 벌어졌느냐. เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น 이제 솔로몬이 노년이 돼서 나이가 들었을 때 ในตอนที่โซโลมอนนั้นชราและแก่แล้ว 그
그때까지 있었던 왕비와 후궁까지 합치면 1000여 명의 여자들 중에서 เขามีอ่าผู้หญิงถึง 1,000 คน 그 많은 여인들이요 이제 마음이 돌아선 거예요. ในบรรดาผู้หญิงมากมายนะครับเขาก็เลยเริ่มกลับใจหาเขา 힘이 있었던 솔로몬이 섬겼던 하나님을 따르다가요. ก็คือเขาได้นมัสการพระเจ้าที่โซโลมอนเชื่อ 솔로몬이 나이가 들면서 แต่เมื่อโซโลมอนอายุมากขึ้น 자기들이 가져온 그 신들을 섬기도록 솔로몬을 이끈 겁니다. หญิงสาวเหล่านี้ครับเขาก็เลยให้โซโลมอนเนี่ยเปลี่ยนใจมานมัสการลูกเคารพตามพวกเขาแทน 그래서 그 마음이요 แล้วใจเหล่านั้นครับ 그들이 원하는 대로 따라갔다는 거예요. โซโลมอนก็ตามผู้หญิงเหล่านั้นไป 그 마음이 아버지 다윗과 같지 않아서 แล้วใจของเขานั้นไม่เหมือนกับดาวิดที่เป็นบิดาของเขา 그 죄책감 때문에 하나님 앞에 온전히 서지 못했다는 และ 거예요. เพราะความรู้สึกผิดเขาจึงไม่สามารถยืนต่อหน้าพระเจ้าได้ 그러면서 자기 인생을 돌이켜 보면서 헛되다는 그 전도서의 기록을 쓴 นั่น 겁니다. เป็นเหตุผลที่ในพระธรรมปัญญาจารย์จึงเริ่มต้นด้วยคำว่าเปล่าประโยชน์ครับเพราะเขาหันมามองชีวิตของเขา 그래서 결국은 แล้วท้ายที่สุด 감사하게도 해결을 했지요. สิ่งที่น่าขอบพระคุณคือเขากลับใจครับ 만약에 솔로몬이 해결을 하지 않았다면 ถ้าโซโลมอนไม่กลับใจ 그 상태는요 สภาพนั้นนะครับ 앞으로 미래의 적 그리스도로 올 그 그리스도와 같은 신분의 사람으로 떨어지는 거죠. สภาพของเขาจะถูกตกลงไปอยู่ในสภาพที่เป็นปรปักษ์พระคริสต์ 그래서 저와 여러분들이 이 사실을 통해서 교훈으로 받아야 될 내용이 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องเรียนรู้โดยผ่านโซโลมอนนี้คืออะไร 저와 여러분들이 받는 복이 있습니다. มันมีพระพรที่เราได้รับครับ 그 복이요 พระพรเหล่านี้ 가문으로부터 가정을 통해서 오는 복이 많아요. เป็นพระพรส่วนใหญ่นั้นมาจากสายตระกูลและครอบครัว 우리가 재앙을 받을 때도 있고 저주를 받을 때도 있습니다. แล้วกลับกันครับนั่นจะมีช่วงที่เราอยู่ในหายนะหรือเผชิญกับคำสาปแช่ง 우리도 이해 못하는 사람들이 받는 저주 재앙은요 และคำสาปแช่งและหายนะที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ 그들의 잘못도 있지만 แน่นอนว่ามันมีความผิดของเขาด้วยครับ 그들의 가문 조상으로부터 내려온 저주가 임한 거예요. แต่มันคือคำสาปแช่งที่มาจากสายวงศ์ตระกูลของเขา 그래서 우리 인간들이 받는 복과 저주는요 เพราะฉะนั้นพระพรและคำสาปแช่งที่มนุษย์ได้รับ 갑자기 받는 복, 갑자기 받는 저주가 아니라 ไม่ใช่พระพรที่อยู่มาวันหนึ่งเกิดขึ้น และคำสาปแช่งที่อยู่มาวันหนึ่งและเกิดขึ้น 오랜 세월 동안 แต่ว่ามันใช้เวลามายาวนานครับ 가문과 가정을 통해서 내려오는 것이 복이 되고 저주가 되고 이렇게 나눠지는 겁니다. สะสมลงมาจนถึงเรากลายเป็นพระพรและคำสาปแช่ง 그래서 저와 여러분들은요 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 받는 복에 대해서는 감사하면 되는 พระ 거고요. พรที่เราได้รับก็ขอให้เราขอบพระคุณ 우리 가문과 우리 가정을 통해서 내려오는 저주는요 และคำสาปแช่งที่มาผ่านสายวงศ์ตระกูลของเรา 그리스도의 복음으로 끊는 ขอ 겁니다. ให้เราตัดมันด้วยข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์ครับ 그리고 나로부터 다시 시작하는 거예요. และเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเราจากตัวเรา 그래서 이 솔로몬이 기록한 오늘 아가서의 내용은 그렇습니다. และพระธรรมเพลงโซโลมอนในวันนี้ครับที่เราอ่านไปนั้นเป็นเนื้อหาแบบนี้ครับ 아가서는 솔로몬 왕과 술람미 여인과의 사랑에 관한 이야기예요. เพลงโซโลมอนนั้นเป็นเนื้อหาที่บ่งบอกถึงความรักของกษัตริย์โซโลมอนและหญิงชาวชูเลม 당시 솔로몬은요 ในยุคนั้นนะครับโซโลมอน 천하의 많은 왕들이 이 솔로몬 왕에게 찾아올 정도로 왕 중에 최고의 왕이고 최고의 왕이었어요. เขาเป็นกษัตริย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่กษัตริย์ทุกคนต้องการที่จะมาเข้าเฝ้า 다시 말하면 솔로몬 시대의 솔로몬 왕은 그 시대의 최고의 권력을 가진 ห 사람이었어요. รือถ้าพูดในความหมายหนึ่งคือในยุคสมัยของโซโลมอนเป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุด 앞으로 적그리스도가 오게 되면 ถ้าในอนาคตปรปักษ์พระคริสต์เกิดขึ้น 그 적그리스도의 상태는 어떤 상태냐? สภาพของปรปักษ์พระคริสต์นั้นจะเป็นสภาพแบบไหน 이 세상의 최고의 권력을 가진 자가 적그리스도입니다. ผู้ที่ถือครองอำนาจสูงสุดในโลกใบนี้จะเป็นปรปักษ์ของพระคริสต์ครับ 근데 이 솔로몬은 แต่ว่าโซโลมอนคนนี้ 조금 아까 말씀드린 것처럼 เหมือนกับที่พูดไปก่อนหน้านี้ครับ 죄인이었다가 아주 최고의 복을 받고 그리고 또 타락했다가 다시 회개한 사람이에요. เขาเป็นคนที่ต้องตายแต่ได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาเป็นคนที่เสื่อมแต่ก็มีการกลับใจ 그런가 하면은 이 아가서의 주인공인 술라미 여인은요. แต่กลับกันครับหญิงชาวชูเลมที่อยู่ในเพลงโซโลมอนนี้ 솔로몬 왕의 종의 딸이에요. เขาเป็นลูกสาวของทาสโซโลมอนครับ 이
술람미 여인의 아버지에 대한 얘기는 아가서에 나오지 않습니다. ในพระธรรมเพลงโซโลมอนนะครับไม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อของหญิงชาวชูเลมคนนี้เลย 그러니까 แม้กระทั่งครั้งเดียว 아버지가 없는 거겠죠. นั่นหมายความว่าเขาไม่มีบิดา 예, 홀 어머니 밑에서 두 오빠가 있었는데 แล้วเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้แม่ที่เป็นทาสครับแล้วก็มีพี่ชายอีก2 คน 그 두 오빠는 좋은 사람은 아니었어요. แล้วพี่ชายทั้ง2 คนนั้นก็ไม่ใช่คนดีครับ 동생을 포도를 가꾸는 그 포도원의 직이 포도지기로 내버려 버린 เพ 겁니다. ราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ชายทั้ง2 คนนี้ไล่ให้น้องสาวของตัวเองไปเป็นคนดูแลสวนองุ่น 당시는 솔로몬이 곳곳에다 포도 농원을 만들어 가지고 포도 농원을 지키는 자들을 세운 거예요. เพราะว่าในยุคนั้นครับมีสวนองุ่นมากมาย และเขาเป็นหนึ่งในคนที่ดูแลสวนองุ่นนั้น 그러니까 보통 남자들이 해야 될 일을 그 오빠들이 동생한테 시킨 거죠. มันคืองานที่ผู้ชายต้องทำครับแต่พี่ชายของพวกเขาให้น้องสาวเป็นคนทำ 이런 솔로몬 왕과 술람미 여인 간의 그 사랑에 관한 แล้ว 이야기예요. เรื่องราวในวันนี้คือเรื่องราวของความรักระหว่างกษัตริย์โซโลมอนและหญิงชาวชูเลมคนนี้ 근데 이 두 사람의 관계는 우리가 그 상징적인 게 관계가 있습니다. แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้ครับมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกให้กับเราอยู่ 그러니까 솔로몬 왕은 최고의 힘을 가진 최고의 능력을 가진 하나님을 의미하는 ก 거고요. ษัตริย์โซโลมอนที่ถือครองอำนาจสูงสุดนั้นบ่งบอกถึงพระเจ้า 연약하고 사악할 수밖에 없었던 이 술람미 여인은요. และหญิงชาวชูเลมคนนี้ครับที่อ่อนแอที่สุดและ ซาก ด้อยต่ำที่สุด 사악해서 사악하다는 것이 아니라 인간은 사악할 수밖에 없다는 건데요. และชั่วร้ายแน่นอนครับว่าคำว่าชั่วร้ายในที่นี้หมายความว่ามนุษย์ทุกคนชั่วร้ายหมดครับ 그러한 사악한 인간 가운데 가장 연약했던 사람이 술람미 여인이에요. แล้วท่ามกลางมนุษย์ที่ชั่วร้ายคนที่อ่อนแอที่สุดในนั้นก็คือหญิงชาวชูเลมคนนี้ 이거는 다른 말로 하면 솔로몬은 하나님이고 술람미 여인은 이스라엘과 우리를 이야기하는 ห 겁니다. รือก็คือโซโลมอนบ่งบอกถึงพระเจ้า หญิงชาวชูเลมนี้บ่งบอกถึงอิสราเอลและตัวเราครับ 그래서 사악한 자, เพราะฉะนั้นผู้ที่ชั่วร้าย 인간, มนุษย์ 죄를 싫어하는 하나님 พระเจ้าผู้รังเกียจความบาป 그 의미를 둔 거예요. มีความหมายแบบนั้นซ่อนอยู่ครับ 연약한 자와 전능하신 하나님, ผู้ที่อ่อนแอและพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ 갈등하는 자와 기다리시는 하나님. ผู้ที่ขัดแย้งและพระเจ้าที่ทรงรอคอย 그래서 인간과 가장 낮은 인간과 가장 높으신 하나님을 상징한 거예요. และมนุษย์ที่ต่ำต้อยที่สุดและพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 사실은 술람미 여인이 그렇게 사악하고 연약한 것이 아니라 그 환경이 육신적으로 보면 사악할 수밖에 없고 연약할 수밖에 없고 갈등할 수밖에 없다는 거예요. ความจริงแล้วหญิงชาวชูเลมคนนี้ไม่ได้ชั่วร้ายขนาดนั้นนะครับแต่ด้วยสภาพการสถานการณ์ และสิ่งแวดล้อมของเขาทำให้เขานั้นอยู่ในสภาพที่อ่อนแอที่สุด 또 다른 관계로 보면 그리스도와 교회와의 แล้ว 관계입니다. อีกความสัมพันธ์หนึ่งที่สามารถมองเห็นได้ด้วยความสัมพันธ์นี้ครับนั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างพระคริสต์และคริสตจักร 교회의 머리 되신 그리스도와 พระคริสต์ผู้ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักร 그 교회의 각 지체가 되는 우리 개인을 의미하는 거예요. และเราแต่ละคนที่เป็นพระกายของพระคริสต์ 그래서 그리스도가 신랑이 되고 우리 각자 개인은 신부가 되는 เพ 거죠. ราะฉะนั้นพระคริสต์จึงเป็นเจ้าบ่าวและเราจึงเป็นเจ้าสาวครับ 그리고 사랑하는 남자와 여자의 관계에 모범을 보인 거예요. แล้วเป็นแบบอย่างของความรักระหว่างหญิงชาย 그래서 이 솔로몬과 술람미 여인과의 사랑의 관계 중에요. เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ของความรักของโซโลมอนและหญิงชาวชูเลมคนนี้นะครับ 그 솔로몬 왕이 술람미 여인에게 고백하는 그 단어가 어떤 단어냐? 비둘기라는 단어예요. คำศัพท์ที่โซโลมอนสารภาพให้แก่หญิงชาวชูเลมนี้หนึ่งในคำศัพท์นั้นคืออะไรคือคำว่านกพิราบครับ 비둘기를 통해서 자기가 사랑하는 여인을 표현한 겁니다. ว่าโดยผ่านนกพิราบเขาได้อธิบายถึงหญิงที่เขาได้รัก 이게 15절의 말씀이에요. แล้วนั่นคือข้อที่15ครับ 나의 사랑하는 자여 너는 비둘기 같도다. ว่าหญิงที่เรารักเธอนั้นเป็นเหมือนดั่งนกพิราบ 근데 이 성경에서 비둘기는 어떻게 표현을 하느냐? จริงๆในพระคัมภีร์นกพิราบนั้นบ่งบอกถึงอะไร 마태복음 10장 16절에 보면요. ถ้าเราดูในมัทธิวบทที่10ข้อ16นะครับ 예수님께서 말씀하시기를 พระเยซูทรงตรัสว่า 제자들을 현장에 내보내면서 ทรงเหล่าสาวกออกไปในทุ่งนา 전도할 때에 แล้วในตอนที่ทำการประกาศ 뱀처럼 지혜롭게 비둘기처럼 순결하게 ว่าให้มีสติปัญญาเหมือนดั่งงูและใสสะอาดเหมือนซื่อสัตย์ใสสะอาดเหมือนดั่งนกพิราบ 그러니까 순결을 의미하는 거죠. หมายถึงความใสสะอาดครับ 그러니까 솔로몬이 술람미 여인을 보고 참 순결한 여인으로 인정을 해준 เพ 거죠. ราะฉะนั้นโซโลมอน
สารภาพว่าเธอเป็นเหมือนดั่งนกพิราบหมายความว่าเขานั้นบริสุทธิ์ครับ 그 비둘기의 또 다른 표현은 뭐냐? และอีกความหมายหนึ่งที่บ่งบอกถึงนกพิราบคืออะไร 에스겔서 7장 16절에 보니까 ถ้าเราดูในเอเสเคียลบทที่7ข้อ16ครับ 비둘기가 슬피 울었다 그랬어요. นกพิราบนั้นร้องไห้ 어떤 자기의 슬픔을 두고 슬피 울 줄 아는 우는 여자를 솔로몬은 그를 이뻐한 거예요. ร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าของตนเองหมายความว่าโซโลมอนรักในหญิงคนนั้นที่ร้องไห้ให้กับความโศกเศร้าของตัวเองได้ 그리고 이사야서 60장 8절에 보면은요. แล้วถ้าเราดูในอิสยาห์บทที่60ข้อ8ครับ 그 비둘기의 특징이 뭐냐? 보금자리를 떠나지 않는다는 เอ 거예요. กลักษณ์ของนกพิราบนั้นคือการที่มันไม่ออกจากรังของมันครับ 이 술람미 여인이 그 떼약볕 밑에서 햇볕 밑에서 ว่าในตอนที่หญิงชาวชูเลมคนนี้ดูแลและปกป้องสวนองุ่นนั้นไว้ 포도원을 지키면서 ภายใต้แสงอาทิตย์ 얼굴이 시커매져 가면서까지 จนหน้าของเขานั้นดำไปหมด 왕에게 좋은 포도주를 드리기 위해서 그 포도원을 지키는 그 보금자리를 떠나지 않아 거길 보금자리처럼 여기고 떠나지 않았다는 거예요. เขาคิดว่าที่นั่นคือรังของเขาหรือที่อยู่ของเขา และเขาก็รักษาเพื่อที่จะมอบองุ่นนี้ให้แก่กษัตริย์ 그래서 우리가 아가서를 얘기할 때 เพราะฉะนั้นในตอนที่เราพูดถึงพระธรรมเพลงโซโลมอนครับ 노래 중에 노래, Song of Song이라고 이렇게 표현을 하는 겁니다. เราจึงพูดว่าเป็น Song of Song 그래서요 결론적으로 말씀을 드리면요, เพราะฉะนั้นถ้าเราสรุปนะครับ 솔로몬 왕은 술람미 여인을 어떻게 인정을 하고 어떻게 사랑을 고백했느냐? กษัตริย์โซโลมอนเนี่ยอธิบายหรือสารภาพความรักของเขาแก่หญิงชาวชูเลมคนนี้ว่ายังไง 여인 중에 어여쁜 여자라 그랬어요. เป็นหญิงที่งดงามที่สุดในบรรดาผู้หญิง 그러니까 다른 여인들이 어여쁘지 않다는 것이 아니라 어여쁜 여인들 중에 어여쁘다 이거죠. ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นไม่สวยนะครับแต่หมายความว่าเขาเป็นคนที่งดงามในบรรดาผู้หญิงสวยเหล่านั้น 그냥 그건 꼭 얼굴만을 의미한 것이 아니라는 거예요. สิ่งนี้ไม่ได้พูดเพียงแค่หน้าตานะครับ 그러면서 무슨 표현을 했냐? 너 하나뿐이구나. แล้วอธิบายและพูดต่อว่าอะไรมีเพียงแค่เธอคนเดียวเท่านั้น 다시 말하면요. หรือถ้าพูดใหม่ครับ 술람미 여인은 솔로몬 왕으로부터 칭찬을 받은 자예요. หญิงชาวชูเลมคนนี้เขาเป็นคนที่ได้รับการชมเชยจากโซโลมอนครับ 여자가 언제 어여쁠 수 있느냐? หญิงสาวจะงดงามได้ตอนไหน 잠언의 말씀처럼 เหมือนในพระธรรมสุภาษิตครับ 고운 것도 헛되고 아름다운 것도 거짓되나 여호와의 칭찬을 받는 자는 복이 있도다. สิ่งที่สวยงามก็เปล่าประโยชน์ แต่มีเพียงแค่ผู้ที่ได้รับคำชมของพระยาเวห์เท่านั้นที่งดงาม 여호와의 칭찬을 받는 여자가 이쁜 거예요. หญิงที่รับการชมเชยจากพระยาเวห์เท่านั้นที่งดงามครับ 그래서 여러분들이 이뻐지시려면 여호와의 칭찬을 많이 받으시기 เพราะ 바랍니다. ฉะนั้นถ้าทุกท่านอยากจะงดงามนะครับเราต้องได้รับคำชมจากพระเจ้าบ่อยๆนะครับ 그 이뻐지는 데는 돈도 안 들어가요. แล้วความงดงามที่เราจะได้รับนี้ไม่ต้องเสียเงินด้วยครับ 그래서 그 칭찬을 받는 자의 특징이 뭐냐? เพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ของผู้ที่ได้รับการชมเชยคืออะไร 가정을 지키는 자입니다. เขารักษาครอบครัวครับ 그 가정은요 다른 말로 하면 교회를 지키는 자예요. ครอบครัวถ้าพูดในความหมายหนึงคือผู้ที่รักษาคริสตจักรครับ 가정을 위해 교회를 위해 헌신하는 자는 아름다운 겁니다. ผู้ที่ถวายตัวเพื่อครอบครัวและคริสตจักรเขาเป็นผู้ที่งดงาม 하나님 보시기에 사람들 보기에 어여쁜 거예요. ในมุมมองของพระเจ้าในมุมมองของมนุษย์ นั่นคือผู้ที่งดงามครับ 그래서 그들의 특징이 뭐냐? แล้วเอกลักษณ์ของพวกเขานั่นคืออะไร 그들은 그것을 가지고 후대들을 키우는 거예요. เขาเอาสิ่งเหล่านี้ไปเลี้ยงดูรุ่นหลังครับ 그게 진짜 참 사랑인 겁니다. แล้วนั่นคือความรักที่แท้จริง 그런 여자들이 แล้วหญิงเหล่านี้ 솔로몬 왕으로부터 이 사랑을 받고 사랑의 고백을 받는 거예요. ได้รับความรักจากกษัตริย์โซโลมอน และได้รับคำสารภาพความรักจากกษัตริย์โซโลมอน 그러면서 또한 다른 표현이 뭐냐? 나의 사랑하는 자라 그랬습니다. และอีกคำหนึ่งครับที่เขาสารภาพออกมาคือที่รักของข้า 어떻길래 사랑을 한다라는 표현을 했느냐? เขาเป็นยังไงถึงสารภาพออกมาว่าเขารักครับ 술람미는요 믿음을 가진 자였어요. หญิงชาวชูเลมคนนี้เขาเป็นผู้ที่ถือครองความเชื่อครับ 소망을 가진 และ 자였어요. เขาเป็นผู้ที่ถือครองความหวัง 믿음과 소망을 가진 자의 특징이 뭐냐? แล้วเอกลักษณ์ของผู้ที่ถือครองความเชื่อและความหวังนั้นคืออะไร 평안한 겁니다. เขามีสันติสุขครับ 사람들은요 평안한 사람을 좋아하게 돼 있어요. ผู้คนจะชอบผู้ที่มีสันติสุขครับ
내가 평안하지 않을 때 누구를 만나기를 원하냐? 평안한 사람을 만나기를 ใน 원하는 ตอนที่เราไม่มีสันติสุขเราต้องการที่จะเจอกับใคร เจอกับผู้ที่มีสันติสุขครับ 그 평안한 사람이 이미 믿음과 소망이 있다면 그 증거가 뭐냐? 나를 내려놓을 수 있는 거야. แล้วหลักฐานที่บ่งบอกว่าเขามีสันติสุขที่แท้จริง และมีความเชื่อและความหวัง เขาสามารถปล่อยวางสิ่งที่เป็นของตัวเองได้ครับ 내 유익을 따라가는 내 삶에서 내 것을 내려놓을 수 없기 때문에 우리가 믿음과 소망을 가지고 내 것을 내려놓을 때 다른 사람이 나를 보고 평안함을 느끼는 겁니다. เพราะว่าเราที่อยู่ท่ามกลางความเป็นไปไม่ได้ ที่ต้องตามโลกตามทรัพย์สินตามเนื้อหนังของเรา แต่เมื่อเราถือครองความเชื่อและความหวัง และสามารถปล่อยวางสิ่งที่เป็นของเราลงได้ เราถึงจะมีสันติสุขที่ผู้คนเขาต้องการ 그 사람이 사랑을 받게 돼 있어요. แล้วคนเหล่านั้นแหละครับคือผู้ที่ได้รับความรัก 그리고 마지막으로 솔로몬은 술람에게 뭐라고 고백을 했느냐? แล้วท้ายที่สุดแล้วโซโลมอนนั้นได้สารภาพกับหญิงชาวชูเลมคนนี้ว่าอะไร 내 사랑아 그랬어요. ว่าความรักของฉัน 여러분 진짜 참 사랑은요. ทุกท่านครับความรักที่แท้จริง 사랑하는 사람이 좋아하는 것을 해주는 것도 사랑이지만 แน่นอนครับว่าความรักคือการทำในสิ่งที่เขาอยากจะได้หรือชอบก็เป็นความรัก 그거보다 더 큰 사랑, 그거보다 더 중요한 사랑은 사랑하는 사람이 싫어하는 것을 하지 않는 거예요. แต่ความรักที่ยิ่งใหญ่นั้นกว่านั้นคืออะไรคือการที่เราไม่ทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบ 여러분 원숭이를 가지고 시험을 해본 적이 있어요? ทุกท่านครับมันมีการวิจัยหนึ่งครับที่ใช้ลิงมาทดลอง 뜨거운 어디 한 공간에다 뜨겁게 해가지고 거기에 새끼 원숭이와 어미 원숭이를 놓았어요. เขาได้ทำห้องหนึ่งขึ้นมาครับแล้วให้พื้นของห้องเนี่ยร้อนมาก แล้วเขาเอาแม่ลิงกับลูกลิงเนี่ยใส่เข้าไปในห้อง 그리고 그 문을 열어보니까 แล้วพอเขาเปิดประตูครับ 그 어미 원숭이는 누워 있고요. 그 위에 새끼 원숭이가 위에 있었어요. สิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่ลิงนอนอยู่กับพื้นและให้ลูกลิงอยู่บนตัวแม่ 반대로요. 똑같은 장소에 แต่กลับกันครับในสถานที่เดียวกัน 새끼 원숭이를 놓고 เขาก็เลยเอาลูกลิงใส่เข้าไปก่อน 아비 원숭이를 집어넣었어요. แล้วก็เอาพ่อลิงใส่เข้าไปในห้องเหมือนกันครับ 그리고 조금 있다 문을 여니까 แล้วพอเวลาผ่านไปเขาเปิดประตูออกมา 아비 원숭이가 새끼 원숭이를 안고 있어. สิ่งที่เกิดขึ้นคือ 그러니까 새끼 원숭이를 앉혀놓고 거기에 아비가 앉아 있는 거야. เขาให้ลูกลิงเนี่ยนั่งลงกับพื้นแล้วเขานั่งพ่อลิงเนี่ยนั่งทับลูกตัวเอง 오늘 참 고민을 남자분들 고민이 많으실 วัน 겁니다. นี้ผู้ชายทั้งหลายน่าจะเครียดพอน่าดูนะครับ 그래서 저도 이 얘기를 할까 말까 했는데요. จริงๆอาจารย์ก็คิดมาหลายวันนะครับว่าจะพูดเรื่องนี้ดีไหม 근데 어쩔 수 없는 사실이 แต่ 뭐냐? ความจริงที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้คืออะไร 여러분들 엄마와 아빠의 차이가 ทุก 분명합니다. ท่านครับความแตกต่างของพ่อกับแม่มันชัดเจนครับ 아빠는 엄마가 체험하지 못한 것이 있어요. เพราะว่าพ่อไม่มีสิ่งที่แม่มีประสบการณ์ 엄마는요, เพราะฉะนั้นแม่เนี่ย 그 아이를 낳기 위해서 เพื่อที่จะคลอดลูกของเขาออกมา 한통이라는 이 해산이라는 고통을 체험한 거야. เขายอมเจ็บปวดครับเพื่อคลอดลูกของตัวเอง 그 엄마는 아이를 위해서 죽을 수 있어요. แม่คนนั้นสามารถตายเพื่อลูกได้ครับ 근데 아버지가 한 일은 그 일에 도움된 일이 없었거든요. แต่ว่าคุณพ่อไม่มีส่วนช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นในเรื่องนี้เลย 그래서 우리 아버지들은 자식을 위해서 언제 죽을 수 있느냐? เพราะฉะนั้นคุณพ่อจะตายเพื่อลูกได้ตอนไหน 그 안에 복음이 있을 때만 ใน 가능합니다. ตอนที่พ่อนั้นมีข่าวประเสริฐจริงๆครับ 그래서 저와 여러분들이요 진짜 사랑이 뭔지를 이해하셔야 돼요. เพราะฉะนั้นขอให้เราเข้าใจจริงๆครับว่าความรักคืออะไร 그 사랑이 내 마음 속에서부터 나오는 사랑이어야만이 진짜 사랑인 แล้ 겁니다. วความรักนี้ต้องเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากเบื้องลึกในใจของเราจริง ๆ ถึงจะเป็นความรักครับ 솔로몬이 술람미 여인을 사랑했다는 것은 곧 하나님이 우리를 사랑하셨다는 거예요. เพราะฉะนั้นการที่โซโลมอนรักหญิงชาวชูเลมคนนี้นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงรักเรา 그 사랑을 받은 것이 우리가 확실하다면 แล้วถ้ามันเป็นเรื่องที่แน่นอนและชัดเจนว่าเราได้รับความรักนี้ที่มาจากพระเจ้า 어떻게 사랑했습니까? รักยังไงล่ะครับ 많은 사람들 중에 너 하나뿐 가장 이쁘다고 어여쁘다고 사랑의 고백을 했어요. 솔로몬이요. โซโลมอนสารภาพครับว่าเป็นหญิงที่งดงามที่สุดในบรรดาหญิงสวยทั้งหลาย 그 얘기는 하나님이 저와 여러분 우리 각자를 그렇게 인정해 주셨다는 นั่น 거예요. หมายความว่าพระเจ้าทรงยอมรับเราแต่ละคนส่วนตัวแบบนั้นเช่นเดียวกัน 그리고 우리를 통해서 평안을 가지시겠다는 거예요. แล้วโดยผ่านเราพระเจ้าทรงมอบสันติสุขให้
우리에게 준 사랑, 그 사랑을 가지고 이 세상이 할 수 없는 것을 하라는 거예요. แล้วให้ถือครองความรักนี้และทำในสิ่งที่โลกไม่สามารถทำได้ 사실 우리 오늘 남자들 얘기가 많이 나왔으니까는요. จริงๆวันนี้มีเรื่องของผู้ชายเยอะ นะ ถูกไหมครับ 남자들은 어릴 때서부터 어머니를 바라보면서 살아요. จริงๆผู้ชายเนี่ยตั้งแต่เล็กเติบโตขึ้นมาเขาก็อยู่ในอ้อมกอดของแม่ 배에서 10개월 동안 อยู่ในครรภ์ของแม่10 เดือน 그리고 스스로 좀 이 나이가 들기까지 แล้วจนถึงอายุเยอะขึ้น 아버지의 영향도 많이 받지만 엄마의 영향을 많이 받죠. แน่นอนเขาว่ารับอิทธิพลของพ่อแต่ก็รับอิทธิพลจากแม่มากกว่า 그래서 그 마음속에 어머니가 이상적인 여자예요. เพราะฉะนั้นในใจของพวกผู้ชายนะครับจะมีภาพฝันที่หญิงในภาพฝันของเขาเนี่ยจะค่อนข้างจะคล้ายกับแม่ 그러나 결혼해서 แต่ว่าเขาแต่งงานไปครับ 이제 또 여자를 만나면 แล้วเขาได้พบเจอกับผู้หญิงที่เขาแต่งงาน 또 ด้วย 이제 그 여자가 또한 이상적인 여자가 되겠죠. แล้วหญิงที่เขาแต่งงานด้วยนั้นก็จะเป็นหญิงในฝันของเขาเหมือนกัน 그러나 어머니도 완전하지 않고 아내도 완전할 수 없어요. แต่ว่าคุณแม่ก็ไม่สมบูรณ์แบบครับและภรรยาก็ไม่มีทางสมบูรณ์แบบเหมือนกัน 그래서 남자는 자기 마음속에 이상적인 여자를 그리고 살아요. เพราะฉะนั้นผู้ชายจะดำเนินชีวิตโดยวาดฝันผู้หญิงในจินตนาการ 근데 그 여자는 이 세상에 존재하지 แต่ 않아요. ว่าหญิงนั้นไม่มีอยู่บนแผ่นดินโลกครับ 어디에 존재하느냐? มันจะมีตัวตนอยู่ที่ไหน 우리가 천국에 가야 존재하는 사람이에요. จะมีตัวตนก็ต่อเมื่อเราไปแผ่นดินสวรรค์ครับ 그래서 우리가 천국을 소망으로 갖고 사는 거예요. นั่นเป็นเหตุผลที่เราถือครองความหวังในแผ่นดินสวรรค์ไว้ 그래서 저와 여러분들이 해야 될 일을 찾는 겁니다. เพราะฉะนั้นเราต้องค้นหาสิ่งที่เราต้องทำครับ 하나님으로부터 사랑을 받은 자들은 이제 할 것이 뭐냐? 내가 해야 될 일을 찾으시면 돼요. เราที่ได้รับความรักที่มาจากพระเจ้า สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร เราต้องตามหาคำว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องทำ 그게 뭐냐? 십자가의 แล้ว 길입니다. นั่นคืออะไรนั่นคือทางของไม้กางเขนครับ 그 십자가의 길은 반드시 힘들고 고통스럽고 ทาง 어렵습니다. ของไม้กางเขนนั้นลำบากทนทุกข์ 그러나 그 길 이유가 반드시 있기 때문에 อย่างแน่นอนครับ แต่ว่ามันมีหลังจากทางนั้นแน่นอน 우리는 그 길을 가야 합니다. เราจึงต้องไปในทางนั้น 그 길을 가게 하기 위해서 하나님이요 우리를 마음으로 사랑하시는 และ 거예요. เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะไปในทางนั้นได้ พระเจ้าจึงรักเราด้วยใจของพระองค์ครับ 그 십자가의 길이 774의 แล้ว 길입니다. ทางแห่งไม้กางเขนนั้นคือทางแห่ง774 우리 힘으로는 갈 수 없는 길이기 เป็น 때문에 ทางที่ด้วยกำลังของเราไม่อาจจะไปได้ 먼저 그리스도를 보내서 พระองค์จึงประทานพระคริสต์ให้กับเราก่อน 우리에게 보여주셨어요. และเปิดเผยให้เราได้รู้ 그 그리스도와 함께라면 우리가 할 수 있는 겁니다. และถ้าเราอยู่ร่วมกับพระคริสต์เราทำได้ครับ 우리에게 맡겨진 이 774의 사명을 감당하는데 แล้วในการรับผิดชอบในเส้นทางของ774นี้ 먼저 우리를 하나님의 마음으로 우리를 사랑해 주신 그 하나님 그리스도를 생각하면서 และขอให้เราระลึกถึงพระเจ้า และพระคริสต์ผู้ทรงรักเราด้วยใจของพระองค์ 승리하시는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะมีชัยชนะตลอดทั้ง1สัปดาห์ที่จะมาถึงนี้ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 짧은 시간 솔로몬과 이 아가서를 가지고 말씀을 ในเวลา 나누었습니다. สั้นๆนี้เราได้แบ่งปันพระวจนะในเรื่องราวของโซโลมอนและเพลงโซโลมอน 깨달을 것을 깨닫게 하시고 ขอให้เราตระหนักในสิ่งที่เราควรที่จะต้องตระหนัก 붙잡을 것을 붙잡게 하여 ขอ 주사 ให้เรายึดจับในสิ่งที่เราควรที่จะต้องยึดจับ 하나님의 말씀은 반드시 성취될 수밖에 없음에 증인된 삶이 되게 하여 และขอ 주옵소서. ให้เราจะดำเนินชีวิตเป็นพยานที่พระวจนะคำของพระเจ้านั้นจะสำเร็จอย่างแน่นอน 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน